ปริยัติตามเอาในเรียนรู้ปริยัตินี้ก็เปรียบประหนึ่งว่าคือลูกตาของเราลูกตาของเราเมื่อดับลงไว้จะไม่มีแสงไม่สว่างเมื่อไม่สว่างก็ไม่เห็นแสงไม่เห็นสีไม่เห็นช่องเห็นทางอันนี้ก็เหมือนกันนะปริยัตินี้เหมือนลูกตาเพื่อคุยทางไปก่อนเมื่อเราจะเดินไปตรงไหนก็ดูอาศัยลูกตามองไปมีตามองไปเท้าก็เดินไปด้วยจะทำกิจการต่างๆเป็นต้นอาศัยลูกตาเป็นผู้บุกเบิกไอ้ความมืดไอ้ความมัวเป็นธรรมดาของมันอย่างนั้นพระวินัยพระธรรมพุทธประวัติพระทูตทั้งหมดหลักทั้งสี่ประการนี้เป็นหลักการเป็นวิชาการของศพนักเรียนทุกคนคงผ่านมาทุกอย่างเรื่องพระธรรมเรื่องพระวินัยเรื่องพระทูตเรื่องพุทธานุโภคะหรือเรื่องพุทธประวัติสารพัดอย่างที่เราเล่าเรียนให้เข้าใจว่าไม่จะเรียนมันจริงนี่เรียนไปให้มันรู้จักแล้วก็ปฏิบัติตามความรู้ของเราที่เราเล่าเรียนไม่มีเสียหายอะไรไม่มีทางมันเสียแล้วไอ้ความรู้ข้างนอกเป็นปริยัตินั้นมันเป็นของมีคุณค่าน้อยมันเป็นของมีคุณค่ามากโดยตรงมันเป็นอย่างนี้มันจะมีคุณค่าเมื่อเวลาเราหยิบเอาข้อความอันใดอันหนึ่งซึ่งเป็นสาระประโยชน์ในพระธรรมวินัยนั้นมาปฏิบัติให้มันรู้ให้มันเห็นให้มันเข้าใจเห็นอะไรเห็นความผิดเห็นความถูกเห็นเจ้าของนี่เองไม่ใช่เห็นคนอื่นรู้จักเห็นถ้าหากว่าเราเอาไว้ข้างนอกนั่นไปอยู่ข้างในถ้าเราน้อมเข้ามาในใจของเรามันจะอยู่ในใจของเราสิ่งอะไรที่เราเล่าเรียนมาเป็นปริยัตินั่นไม่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติมากมายเป็นต้นว่าเราจะปฏิบัติสมถะกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานที่เรียกว่าปฏิบัติธรรมกันนี่แหละหลายเรื่องมันจะผ่านไปถ้าว่าเราน้อมปริยัติในใจของเรามันก็มีภาระมันก็มีกำลังมันมีความรู้สึกซึ่งดีกว่าที่เราเรียนมานี่ถ้าหากว่าของที่มันมีประโยชน์ถ้าเราไม่น้อมเข้ามาในใจมาประพฤติปฏิบัติมันจะไม่เกิดประโยชน์ไม่รู้เรื่องดังนั้นทำให้ปริยัตินั้นมองผิวเผินแล้วก็เห็นว่ามันไม่เกิดประโยชน์ไม่ว่าจะปริยัติหรอกมีดเล่มหนึ่งที่มันมีคมมันคมเนี่ยเรารับแล้วเราเก็บมันไว้แต่เอามาใช้มันก็ไม่เกิดประโยชน์ถึงคมมันก็ไม่เกิดประโยชน์ถึงไม่คมมันก็ไม่เกิดประโยชน์การศึกษาเล่าเรียนปริยัตินี้ก็คือการถ้าเราไม่น้อมเข้ามาให้ปฏิบัติไว้ในใจของเราแล้วปริยัตินั้นไม่สมบูรณ์ไม่ใช่ว่าปริยัตินั้นไม่สมบูรณ์การเรียนที่การรู้ปริยัตินั้นไม่สมบูรณ์เพราะว่าไม่มีข้อปฏิบัติไม่รู้จักคุณของปริยัติคือการที่เราเล่าเรียนมาไอ้ปริยัตินี่คือเรียนเพื่อให้มันรู้จักและมุ่งมาปฏิบัติเช่นท่านสอนอย่างไรท่านกล่าวถึงอะไรต่ออะไรทุกอย่างโดยมากก็ไม่มีอะไรนะธรรมะที่พระพุทธเจ้าสอนเนี่ยทั้งธรรมทั้งวินัยนั่นแหละรวมมาเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งนั้นเป็นคำสั่งแล้วก็เป็นคำสอนถ้าว่าพวกพระมีเรา
เรียนไปมันก็ไม่เกิดประโยชน์ถ้าเราไม่ปฏิบัติเหมือนกับมีดเล่มนั้นเนี่ยมันจะคมอยู่ก็จริงมันไม่เกิดประโยชน์ถ้าเราไม่เอาไปสร้างประโยชน์อันนี้ก็เหมือนกันฉันนั้นจะนึกว่ามีดเล่มนั้นไม่เกิดประโยชน์ก็ไม่ได้เพราะเราไม่มีปัญญาที่จะไปทำวินัยที่เราเรียนมานี้ก็เหมือนกันฉันนั้นน่ะเรียกมันมีดเล่มมันคมถ้ามีดีผู้ฉลาดสามารถเอามีดอันนั้นมาใช้ประโยชน์มันก็เกิดประโยชน์เอาใช้ไปทางผิดมันก็ผิดเอาใช้ไปทางถูกมันก็ถูกเพราะนั้นเนี่ยไม่อื่นไปนะมีดเล่มนั้นมันมีคมเฉยๆไม่มีความสามารถทำการงานอะไรทุกอย่างให้เกิดประโยชน์มีดเล่มนั้นมันคมเท่ากันเหมือนกันคนยังมีปัญญาเอาไปสร้างประโยชน์ไม่ได้ประโยชน์หรือได้ประโยชน์เป็นน้อยถ้าคนมีปัญญานั้นเป็นต้นก็สร้างเอามีดอย่างนั้นไปทำประโยชน์ให้ประโยชน์มากอันนั้นมีดก็คมก็จริงมันเป็นเพราะคนทำไม่ใช่เป็นเพราะมีดจริยธรรมนี่ก็เหมือนกันเป็นแนวชี้ทางให้พวกเรารู้จักผิดถูกถ้าเรารู้จักผิดถูกเฉยๆมันก็ไม่เกิดประโยชน์ถ้าเราไม่ปฏิบัติเราปฏิบัติเมื่ออะไรมันผิดเราก็ไม่ต้องทำมันเลิกมันอย่าไปพูดมันอย่าไปทำมันอย่าไปใกล้มันนี่เรียกว่าปฏิบัติอันใดมันเกิดประโยชน์นั้นน้อมเข้ามาเป็นจิตใจของเราให้ประพฤติปฏิบัติตามกระแสธรรมะของพระพุทธเจ้านั่นแหละเรียกว่าการปฏิบัตินี่ฉะนั้นถ้าเราปฏิบัติปริยัติจะเกิดประโยชน์ขึ้นมารู้เนื้อแท้ของธรรมะรู้เนื้อแท้ของโอวาทของพระพุทธเจ้าฉะนั้นพวกเราทั้งหลายทุกคนทุกองค์ทุกท่านวันนี้จะเป็นนักดนตรีก็ตามนักสังโฆก็ตามนักทำอื่นก็ตามที่ได้ถูกปฏิบัติอบรมมาทุกท่านแล้วถ้าหากว่าเราประกันสนใจจะเป็นนักดนตรีก็ตามนักสังโฆก็ตามนักทำอื่นก็ตามถ้าเราประกันสนใจในปริยัตินั้นก็เอาปริยัตินั้นมาปฏิบัติอันใดมันผิดก็เลิกมันก็ไม่ผิดอันใดมันถูกก็น้อมเข้ามาประพฤติปฏิบัติไปกล่าวง่ายๆเป็นว่าให้สังวรสังรวมทำไมถึงสังวรสังรวมเรามีตามีหูมีจมูกมีลิ้นมีกายใจอันนี้มันเป็นหนทางนำอารมณ์เข้ามาสู่จิตของเราถ้าเรารอบรู้ในอายตนะหมายอยู่มันจะรู้จักจิตที่จะถูกฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงให้สังวรก็จะสังรวมในจิตใจให้ใจเป็นผู้ฉลาดให้ใจเป็นผู้รู้ให้ใจเป็นผู้เห็นให้ใจเป็นผู้เป็นธรรมะเรียนธรรมะก็ตามแล้วก็รู้ธรรมะแล้วก็ปฏิบัติธรรมะแล้วก็เห็นธรรมะทั้งสี่ประการนี้ยังไม่เกิดประโยชน์เท่าที่ควรจะเกิดประโยชน์โดยสมบูรณ์นี้ก็คือเป็นผู้เป็นธรรมะจิตใจเป็นธรรมะเราพูดอย่างไรเราก็ทำอย่างนั้นเราคิดอย่างไรเราก็พูดอย่างนั้นเราปฏิบัติอย่างนั้นสอนคนอื่นอย่างไรเราก็สอนตัวเราอย่างนั้นสอนคนอื่นอย่างหนึ่งสอนเราไปอย่างหนึ่งเรียนรู้อย่างหนึ่งการประพฤติปฏิบัติไปอย่างหนึ่งอันนี้มันไม่เกิดประโยชน์ดังนั้นสิ่งทั้งหลายนี้จึงมารวมข้อปฏิบัติอันเดียวเมื่อปฏิบัติแล้ว
มันจะเกิดผลคืออะไรที่เราไม่เคยสังรวมเรามาสังรวมมันเสียเมื่อสังรวมมันจะมีเรื่องอันน้อยมีอารมณ์น้อยมีความกระติดกระขวงในใจของเรามันน้อยมีความรู้สึกมากมีความตื่นตาตื่นใจมากจะยืนจะเดินจะนั่งจะนอนก็เป็นผู้มีความรู้อยู่สังวรอยู่สังรวมอยู่ตลอดกาลตลอดเวลาเมื่อเราสังรวมอยู่เรารู้จักผิดเรารู้จักถูกอะไรมันผิดมันก็เลิกมันอะไรมันถูกเราก็น้อมเข้ามาประพฤติปฏิบัติเมื่อปฏิบัติแล้วมันก็เกิดปฏิเวทคือผลอันเกิดจากการศึกษาเราเรียนพระธรรมวินัยมันก็เกิดขึ้นมาเรียกว่าปฏิเวทปริยัติปฏิบัติปฏิเวทหลักของมันเป็นอย่างนั้นปริยัติก็เพื่อให้ปฏิบัติเกิดขึ้นมาปฏิบัติเพื่อให้ถึงปฏิเวทคือทางพ้นจากภัยทั้งหลายนั่นเรียกว่าผลที่เกิดจากการเปลี่ยนอันนี้เรียกว่าปริยัติข้างนอกปริยัติข้างนอกอ่านตามตัวหนังสือเป็นแบบตาหูจมูกลิ้นกายใจอายตนะมีอยู่อย่างนั้นแต่ว่าอายตนะอย่างนั้นเป็นอายตนะข้างนอกเป็นตัวหนังสือตาเป็นตัวหนังสือแต่รูปตาอยู่กับเราหูมันเป็นตัวหนังสือแต่พบในตำราไม่เห็นนะไม่รู้หูมีตัวหนังสือแบบกระอูเป็นตัวหอหูแปลว่าหูมันอยู่ที่เราจมูกเป็นอายตนะอันหนึ่งเมื่อเราไปมองดูในตำราก็เห็นตัวหนังสือเพราะจมูกมันอยู่ที่เราลิ้นก็เป็นตัวหนังสืออยู่ในหนังสือมันมีเป็นตัวหนังสือลิ้นมันอยู่ที่เรากายไปดูในหนังสือก็เห็นตัวหนังสือไม่เห็นกายยึดไปดูข้างนอกมันจะเป็นตัวหนังสือตัวความรู้สึกเป็นอยู่ที่เรานี่น้อมปริยัติข้างนอกเข้ามาอยู่ที่ตัวเราทั้งหมดตาหูจมูกลิ้นกายจิตตัวปริยัติถ้าผู้เรียนปริยัติน้อมเข้ามาจุดนี้จะมีอายตนะอยู่ที่ตัวเราตาหูจมูกลิ้นกายใจถ้าเรามามองถึงตาเราเข้าไปตามันสำหรับที่จะเห็นรูปเมื่อเห็นรูปมันก็จะเกิดความรู้สึกขึ้นว่ารูปนี้มันสวยรูปนี้ไม่สวยรูปอะไรมันสวยแล้วก็กำหนัดในรูปนั้นรูปอะไรไม่สวยแล้วก็เกลียดมันนี่กิเลสมันเกิดอยู่ตรงนี้ปริยัติมันที่อยู่ข้างในมันอยู่อย่างนี้ปริยัติข้างนอกคือตัวหนังสือเราไม่ได้จับหนังสือไปอ่านหรือพูดเวลาอะไรน้อมเข้ามาในกายของเราเป็นต้นตามันก็จะเห็นเป็นปริยัติเรียนปริยัติมันรู้ตาเห็นรูปมันรักมันเกลียดมันคือมันรู้สึกที่เป็นให้คนอยู่ที่ตัวมันจะรู้นี่เรียกว่าปริยัติเรียนมันรู้จักความมันรักรู้จักความมันเกลียดถ้ามันรักมันก็ชอบไอ้ความชอบมันก็ให้เราเกิดทุกข์ไม่รักมันก็ให้เราเกิดทุกข์ทั้งรักทั้งเกลียดมันก็ให้เราเกิดทุกข์ถ้าเรามาอ่านปริยัติข้างในมันจะเห็นชัดเจนเลยถึงตัวโลภตัวโกรธตัวโลภถึงชัดนี่ถ้าเราน้อมเข้ามาจมูกลิ้นกายจิตสมถะเป็นปริยัติชนิดนี้ปริยัติภายในเราน้อมออกมาจากปริยัติภายนอกน้อมเข้ามานี่เรียกว่าปริยัติตาก็เป็นปริยัติหูก็เป็นปริยัติจมูกก็เป็นปริยัติลิ้นก็เป็นปริยัติกายก็เป็นปริยัติ
ใจก็เป็นปริยัติเพราะมันชี้แนวทางให้เรามันรักมันจะชี้แนวทางให้เรามันเกลียดมันจะชี้แนวทางอะไรให้เราสารพัดอย่างทางอายตนะนี่คือที่เรียนปริยัติข้างในโดยตรงถ้าเรารู้อายตนะภายในเราก็รู้จักการสังวรรู้จักการสังรวมรู้จักผิดรู้จักถูกรู้จักชั่วรู้จักดีเพราะมันเกิดที่นี่ไม่ใช่ไปเกิดที่ติดดวงนี้สิท่านเรียกว่าพฤกษ์ปริยัติน้อมปริยัติเข้ามาทำในใจของเรายิ่งจะเป็นข้อปฏิบัติถ้าเรารู้ตัวหนังสือเฉยๆไม่เห็นปฏิบัติมันมีความดีมันมีความชั่วไม่มีความโลภความโกรธความหลงเช่นมันเกิดเป็นจิตใจของเจ้าของนี้เพราะฉะนั้นการเรียนปริยัติการรู้ปริยัติเนี่ยไม่ใช่ของไม่ดีมันผลไปจากการปฏิบัติอันนี้รู้ควรละอันนี้รู้แหละควรวางอันนี้ชอบอันนี้ไม่ชอบมันเป็นปริยัติอย่างนั้นเลยถ้าเห็นว่ามันชอบแล้วเราก็ปฏิบัติไม่ชอบแล้วเราก็ไม่มาปฏิบัติสิ่งอะไรมันถูกเราก็ปฏิบัติจะเลิกมันละมันอะไรมันถูกเราก็น้อมเข้ามาประพฤติไปปฏิบัติไปแล้วมันถูกในทางของปริยัตินี่เรียกว่าปริยัติภายในมันไม่เกิดการปฏิบัติถ้าเรารู้จากการปฏิบัติจากปริยัตินั่นเราจะเกิดผลมากตั้งใจไหลมาแล้วถึงแม้ว่าเราไม่ไปเรียนตามหนังสือถ้าเรามาสังวรสังรวมกำหนดลงที่อายตนะที่มันมีอยู่นี่ก็เรียกว่าเราเรียนก็เรียกว่าเราศึกษาปริยัติภายในอันนี้เป็นปริยัติภายในเนี่ยน้อมเข้ามาเห็นชัดมันทุกข์ก็เห็นมันสุขก็เห็นมันโลภก็เห็นมันโกรธก็เห็นทุกอย่างในที่นี้ปริยัตินี้ที่เป็นแนวทางปฏิบัติเมื่อเห็นปริยัติเมื่อมาเห็นแล้วของมาปฏิบัติละปฏิบัติบำเพ็ญเป็นหัวใจของพุทธศาสนาอะไรที่มันไม่ดีอะไรที่มันไม่ชอบอะไรที่มันผิดเราก็เลิกสัพพปาปัสสะอะกะลานังสัพพปาปัสสะอะกะลานังการไม่ทำความชั่วทั้งหลายทั้งปวงนั้นแหละเอตังพุทธศาสนาอันนั้นเป็นหัวใจพุทธศาสนาเนี่ยเรียนปริยัติรู้แต่ไม่ปฏิบัติเหมือนคนทำนาไม่เอาข้าวทำสวนไม่เอาผักจริงเหมือนกันฉันนั้นมีมากไปกว่านั้นเป็นอย่างนั้นไม่เกิดประโยชน์อะไรอย่าไปเข้าใจว่าเราเรียนปริยัติเรารู้จักปริยัติจะเข้าใจว่าเราดีแล้วใช่อย่างนั้นก็ต้องมีการปฏิบัติตามปริยัติที่เรารู้เราเรียนมานะครับไม่ใช่อีกไปนะโดยมากเท่าที่ผมสังเกตผมเคยสอนนักเรียนมาสอนมาตั้งแต่ก่อนยังไม่ได้มาปฏิบัติมันก็ไม่เกิดประโยชน์เท่าที่ควรผมเดินพิจารณากลับไปกลับมาแล้วผมก็ทิ้งเลิกกว่าได้มาปฏิบัตินั่งพูดกับพวกท่านทั้งหลายอยู่ในเวลานี้ผมเบื่อแล้วผมออกมาแล้วที่มาวัดหนองประพงนี้ก็มีพรรคพวกเป็นมามากอีกพอสมควรที่จะคนไม่รู้เรื่องตรงนั้นผมก็เลยคิดอีกทีหนึ่งว่ารู้อยู่พระกรรมฐานอยู่ในป่าโดยมากท่านไม่เรียนหนังสือกันเพราะทำไมถ้าเรียนปริยัติขึ้นในวัดป่าในชุมนุมกรรมฐานพวกภาวนาเราทุกสาขาทุกสำนักเสื่อม
มันเสื่อมไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงผมจะหามูลเหตุมันจะว่ามันเสื่อมเพราะอะไรปีหนึ่งพระเนรมาจำพรรษามีแต่พระไม่ดูเรื่องเขาอุตส่าห์มาสอนให้ทีนี้สอนมากกว่าสอน40 วันแล้วนั่นแหละ7 องค์สอบได้หมดทุกองค์เลยสอนจริงๆฉันจังหันได้ก็สอนเลยตลอด6 โมงแจงกระทู้มันมีกระดาษนะมีแต่ใบไม้ตรงในป่าไม่มีจะเขียนนะให้แจงกระทู้กระเป๋าเลยเทศเลยปฏิภาณโดยทุกคนสอบไปทั้ง7 องค์ดีไหมนี่การสอบได้แต่ว่าผลของการปฏิบัติคือจางไปเมื่อเรียนปริยัติสอบแล้วเปลี่ยนนิสัยเลยพระองค์นี้เคยสังวรสังรวมไม่เอกเสด็จเจนาเดินโดยนี้สงบระงับตั้งแต่ก่อนทั้งผูงนั่นแหละเมื่อเรียนปริยัติจบมาแล้วนะทักเลยเคยจะดีเสื่อมเสียมารยาทแต่ผมไม่พูดแต่ผมสังเกตต้องเป็นอย่างนั้นเห็นจะเป็นเพราะมันไปชุมกันอย่างจิตใจของเรานั้นพยายามท่องพยายามบ่นพยายามจดจำอะไรต่ออะไรหลายอย่างเลยวุ่นแล้วก็เอาพระเนรไปรวมกันสอนแล้วก็พูดกันอะไรกันวุ่นวายหลายอย่างก็เลยเป็นเหตุให้เราลืมหลักที่เราประพฤติปฏิบัติอันเดิมจึงเป็นเหตุให้เป็นนิสัยรวมกลุ่มรวมพวกเข้ากันแล้วพูดก็พูดมากพูดหลายพูดไม่เป็นสาระประโยชน์สารพัดอย่างโดยเกิดเป็นว่าเรียนปริยัติเสื่อมมันเสื่อมไม่เสื่อมเพราะปริยัติมันเสื่อมเพราะเราไม่ปฏิบัติต่างหากตามประเด็นเรียนมาทำไมที่เป็นอย่างนั้นมันลืมไปมันเผลอไปอะไรต่ออะไรมันวุ่นเมื่อรวมกลุ่มใหญ่แล้วนั่นถอดออกมาเหลือแต่คนที่มีปัญญาเข้าในกลุ่มหมู่คนนั้นไม่อยู่คนเดียวออกจากพวกผมไม่อยู่คนเดียวใจมันตั้งมั่นอยู่อย่างนั้นอันนี้มันหาน้อยในความว่าปริยัตินั้นผมมีเลิกท่านตะกูสุพจน์บอกวันมีมนต์สอนอีกผมไม่เอาแล้วทำนี่ก็ทำดูหรอกมันจะเป็นยังไงทำดูเลยเป็นพระที่จะสอนยากสามเณรที่สอนยากเพื่อตัวอย่างติดกันวุ่นนี่ผมก็เลยเห็นข้อมูลของการปฏิบัติว่ามาสอนหรือมาเรียนกันในสำนักพระกรรมฐานเนี่ยมันชอบเสื่อมไม่เสื่อมเพราะเรียนปริยัติมันเสื่อมเพราะคนมันโง่มันลืมตัวพูดมากพูดหลายพูดเป็นสาระประโยชน์ตลกตะนองเป็นคนที่มีมายาสาไถสารพัดอย่างมันเป็นเพราะอันนี้เสื่อมต่อมาอีกก็หยุดมานานเหมือนกันเมื่อมีลูกหลานคุณบุตรลูกหลานเข้ามาบวชผมก็มองไปอีกแง่หนึ่งว่ามันจะโง่หรือยังไงอย่างไรถ้ามันปฏิบัติไม่ได้ก็ดีกว่าให้มันรู้ปริยัติไปบ้างก็ดีแบบนี้แต่ย้อนกลับมาอีกที่นี่ผมไม่สอนที่นี่จัดพักสอนให้เมื่อท่านสอนนั่นพยายามสอนแต่พอเรามองดูในสายตาของเราไม่ได้ประโยชน์เท่าที่ควรสมกับที่ว่าครูอาจารย์ลงกำลังลงทุนแนะนำคำสอนพวกนักเรียน
ไม่เห็นประโยชน์เท่าที่ควรนี่มันเป็นอย่างนี้ตามที่ผมพิจารณาอยู่นี้เท่าที่ผมทำการงานมาหลายสิบปีเหมือนกันเกี่ยวกับพวกกัลยาณมิตรทั้งหลายนี้ไม่ใช่ผมทำไปเฉยๆหรอกถึงเนี่ยผมพูดก็ดีหรือผมไม่พูดก็ดีผมต้องตามผลงานที่ทำมาอยู่เสมอก็เลยในความว่าการเรียนปริยัตินี้ในสำนักกรรมฐานที่สงบนี้เสื่อมแน่เสื่อมมันเสื่อมมันไม่เสื่อมเพราะการเรียนปริยัติมันเสื่อมเพราะบุคคลที่โง่ไม่ฉลาดไม่มีความสามารถสังเกตดูนั่งสมาธิเนี่ยสมัยก่อนมันมีอะไรมากนั่งสมาธินี่มันสงบตลอดมาถึงนักเรียนทุกวันนี้น้อยองค์ที่สุดนั่งสมาธิเลี้ยวลุกไปแล้วไปสารพัดอย่างไม่ถึงเวลาควรจะไปก็ไปครูบาอาจารย์สอนเรื่องไม่ควรจะไปก็ไปปวดอุจจาระเล็กน้อยปวดปัสสาวะเล็กน้อยก็ไปคันเนื้อคันตัวเล็กน้อยเป็นต้นนี่ก็ลุกหนีไปสารพัดอย่างวันหนึ่งผมมาจากวารินหรือมาจากที่ไหนไม่รู้มีเนรองค์หนึ่งกำลังพระท่านสวดมนต์เสร็จแล้วก็คนนั่งกรรมฐานผมมาจากโน้นเดินมาเห็นเนรองค์หนึ่งนอนเหยียดอยู่หลังตลาดตรงนู้นหน้าตลาดพระท่านนั่งสมาธิสามเณรมานอนเหยียดผมมามองเห็นโอ้โหมันเต็มที่เกินนะมาดูผมก็เอาข้าวไปกระตือพอมองเห็นพวกลูกวิ่งมันขี้เกียจมันเป็นอย่างนี้หรือนั่งสมาธิรวมกลุ่มก็ต้องออกมานั่งข้างนอกออกมาอยู่ข้างนอกอยู่ในสลายมันจะตายนะใจมันจะขาดหรือไม่ออกมาแต่ต้นก็นั่งกับประโงกง่วงนอนพอนั่งขึ้นง่วงนอนเอาอยู่ตรงนี้อย่างนี้ไม่ทนไม่ทานหมดกำลังหมดความเพียรหมดการอดทนความอดทนแสดงว่ามันโง่เต็มทีเรียนไปจะหาความสามัคคีกันอย่างนี้มันก็ยากระยะปฏิบัติไปเรื่อยให้มีสามเจ้านี้นะดีที่สุดแต่มันมีถ้าพวกท่านเป็นท่านที่เราเรียนมาเราไปสำนึกจิตตองเลยดูพวกเราไม่ปฏิบัติจนใครปฏิบัติเราไม่สอนกันใครจะสอนกันหยุดให้ลงเราไม่ดูกันใครจะดูกันพ่อแม่เราไม่มีอยู่ตรงนี้ไม่มีแต่พุทธองค์เป็นพ่อของเราคำสอนเป็นพ่อของเราเป็นที่พึ่งที่อาศัยของเราเราจะปฏิบัติตามธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้าทุกสิ่งทุกส่วนพยายามทำนั่นแหละจะได้มีกำลังจะได้มีบุญจะได้อยู่สบายจะได้กินสบายจะไม่อดจะไม่อยากถ้าเราทิ้งพระพุทธเจ้าไปแล้วไม่จะอาศัยใครไม่มีที่อาศัยแล้วให้คิดดูทุกท่านในพบเหตุการณ์นั้นหนึ่งที่ท่านแสงเพชรผมเลยเศร้าใจเลยพอเห็นท่านมันเศร้าใจไปแล้วจะต้องแก้ไขสมณเณรเนี่ยเล็กๆไม่รู้ว่าจะหาที่ไหนอะไรในตรงอะไร
ผมเห็นว่าประโยชน์ที่การเรียนที่นี่มันน้อยจะให้นักเรียนมาเรียนในปีกันแค่เป็นกวนกันเพื่อเอาขึ้นไปยึดเขาทำอย่างนี้ทางพระทางเนรพระอะไรนี่เป็นอะไรเนรเจอเนรโอ้เสียหายอย่างมากเสียหายอย่างมากมันเหมือนกับเด็กชายว่าไม่มีการกราบไม่มีการไหว้ไม่มีการสังวรการไปการมาการพูดการจาสารพัดอย่างคล้ายๆกับเด็กในถูกอบรมอันนี้เป็นส่วนเสียมันเป็นส่วนเสียโดยเฉพาะตัวโทงเนี่ยพวกในสะดุ้งอย่างนั้นนะถ้าผมไม่ได้ไปที่ไหนผมอยู่ที่นี่จะมีญาติโยมมาศึกษาธรรมะธรรมโมถ้าเล็กเงินน้อยก็คงจะทำหนักหน่อเมื่อผมไปดูตามจำนวนผมจะชวนกับหลังงานแย่จนทีคนที่อยู่โลกดีที่กันไอ้ความจริงเขาให้อำนาจท่านครูไปเรียนหรือทุกๆคนที่มีภาษาพอสมควรมาให้มีอำนาจให้สอนพระให้สอนเนรให้เป็นประธานอย่างนี้ก็ไม่ได้ผลก็คงจะเป็นว่าสอนไม่ได้ผลไม่มีใครทะเลาะไม่มีใครฟังความไม่มีใครอะไรต่ออะไรเนี่ยโดยที่ไม่มีกำลังใจที่จะแนะนำสอนที่จะบอกไปตามเรื่องอย่างนี้เหตุการณ์ที่วัดน้องประโงมาเนี่ยมันนับวันจะโตไปดีกว่าโตบัดมันจะโตมันโตไปเรื่อยเคยสังเกตไหมว่าถ้าว่าผมดีนี้ไปจากวัดประโงในเจ้าคือเป็นเพราะเราขาดการพิจารณาก็จะดีก็พูดไปปากตรวจไปปากดินทบาทไม่พิจารณาคือเดียวว่าการขบขันไม่พิจารณาคือเดียวว่าการนุ่งห่มไม่พิจารณาคือเดียวว่าการพูดจาปราศัยทุกส่วนเป็นต้นไม่มีสีเดียวว่าหมดเสื่อมแต่ไม่รู้ตัวนะมันไม่รู้ตัวไอ้คนที่มันเป็นอย่างนั้นมันไม่รู้ตัวไอ้พอคนที่มีความรู้มีความฉลาดมันมองอีกครับเขาไม่เลือกใครบางทีก็บรรทุกอะไรมาถามหลวงพ่ออยู่ไม่อยู่กับเพื่อไปมันน้อยลงอันนี้มันแค่นี้นะลองคิดดูที่ทำทั้งหลายว่าเมื่อผมตายไปนะนั่นจะเป็นยังไงสมมติว่าผมตายไปนะนั่นจะเป็นอย่างไรแล้วมีใครตั้งใจอย่างไรนะจะคุ้มครองรักษาที่อยู่ที่อาศัยที่ผมจะพยายามให้มีทุกสิ่งทุกอย่างถ้ากันคิดดูระวังนะพวกเราระวังมันอยากจะเป็นมาอย่างนี้ทุกที่เลยไม่รู้ว่าเป็นยังไงเพราะว่าคนเราเนี่ยมันอาศัยคนอื่นใช่ไหมอาศัยตัวของเราถ้าไม่อาศัยตัวของเราก็ไม่ช่วยตัวเราเท่านั้นแหละไม่หมดเช่นว่าบริฐานอะไรต่างๆที่ควรใช้ในวัดเราถ้าไม่ใช่ของเราเราก็ไม่ประหยัดจะเก็บไม่ประหยัดจะอะไรดูแต่ถึงเองเพราะทำไมก็เห็นว่าไม่ใช่ของเราไม่สนใจนี่อันนี้มันที่เป็นอะไรนี่ขาดการศึกษาเราเรียนมาทำไมเนี่ยรู้ไม่ตื่นประโยชน์คือพวกเราจึงเรียนมามันตื่นประโยชน์หาดีนี่แหละ
อยู่เฉยๆจะไม่มีคนมาสอนอะไรรู้อะไรขนาดแม่สอนข้างนอกก็ยังจ้างเอามาสอนในวัดต้องว่าองค์มีพระเจ้ามีพระธาสอนบางองค์ก็คงจะไม่อยากจะสอนหรอกเพราะผมเนี่ยแนะนำให้ช่วยกันเคารพครูบาอาจารย์ก็สอนไปเพราะนั้นที่พวกเราจะทำกันอย่างไรคิดกันอย่างไรเรียนมาแล้วต่อนนี้ไปทุกคนทั้งพระทั้งเนรตั้งใจปฏิบัติเรียนมาแล้วเอามาปฏิบัติหรือเอาข้อที่เราศึกษาแล้วยกขึ้นมาใจพิจารณาการธรรมะที่เราเรียนมานั้นมันจะเกิดประโยชน์อย่าไปพึ่งมันจะบางคนเรียนมาแล้วก็พึ่งมันไปเรียนไม่เข้าใจธรรมะมันอยู่ในใจมันก็เลยประพฤติปฏิบัติที่วัดหนองประพงมีก็ดีสาขาวัดหนองประพงมีก็ดีจะมีมากจะมีน้อยจะประกันทำความเข้าใจว่าเราปฏิบัตินี้ไม่ใช่ว่าเราปฏิบัติตรงนี้นี้เลยเราจะช่วยกันทำพระศาสนานี้ให้มันเจริญให้มันงอกงามให้มันยั่งยืนไม่ใช่ว่าเราบวชมาหาความสุขอย่างดีตอนเนี่ยมันเข้าก่อนวัดบ้านเขาเนี่ยที่เขาไม่ได้รู้จากการประพฤติปฏิบัติมันเสื่อมไปเสื่อมไปจนกระทั่งมาดูสิว่าท่านอาจารย์ทองรัตน์ท่านเคยพูดว่าต่อไปนี้วัดป่ามันจะเป็นวัดบ้านวัดป่ามันจะเป็นวัดว่างวัดว่างมันจะเป็นคฤหาสน์มันจะเป็นปัจจัยฐานที่แย่ท่าทางของคนมีธรรมะมันเหมือนคฤหาสน์เหมือนกันการพูดเหมือนกันการเดินการไปการงานเหมือนกันนี่คำพูดของพระพุทธเจ้าในสมัยต่อไปข้างหน้านี่วัดป่ามันจะเป็นวัดว่างมันจะเป็นคฤหาสน์มันจะเป็นสัตว์ที่ฐานเข้ามาเลยนะเข้ามาเรื่อยๆขนาดนั้นเป็นไหมล่ะพระเนรตัววันหนึ่งนั้นก็คฤหาสน์เท่านั้นมีอะไรมีสังวรเท่านั้นคือมันเป็นอยู่ของมันแบบนี้ที่เราเห็นชัดแล้วบริษัทสังคมคือโยมในบ้านมันเป็นสัตว์ที่ฐานมันไม่รู้จักพ่อมันไม่รู้จักแม่มันไม่รู้จักพี่มันไม่รู้จักลูกมันไม่รู้จักอะไรต่ออะไรทั้งนั้นทุกวันไม่ใช่ทุกคนนะโดยมากมันจะเป็นไปอย่างนั้นดูการเล่นกิริยามารยาทคนที่ทุกวันมันเป็นอย่างนี้คุณสมบัติของคนนะมันมีคุณสมบัติเป็นมนุษย์ทุกคนมันมีคุณสมบัติเป็นมนุษย์ทุกคนดูดิมันดูเถอะเราจะเห็นชัดว่ามันจะกินคนเขาที่พวกเราพากันแบกพากันช่วยกันสนับสนุนในทางธรรมะอย่าให้อาธรรมมันเกิดขึ้นมาช่วยกันทำช่วยกันประพฤติช่วยกันปฏิบัติให้นึกถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานั้นที่ท่านมีพระมหากรุณาธิ
เราจะรู้ข้ออัดข้อทำรู้ข้อประพฤติปฏิบัติรู้ดีรู้ชั่วก็เพราะพระคุณท่านเราจะพยายามช่วยสนองคุณท่านในการประพฤติปฏิบัติตามแนวทางของท่านต่อไปนี้เราก็ไม่ได้ศึกษาปริยัติข้างนอกแต่เพราะว่าพ้นวิสัยที่เราจะเรียนตรวจสอบไปแล้วเราควรยกมากลับมาเรียนปริยัติภายในคือมาสังวรตาหูจมูกลิ้นกายใจให้เหมือนกันนะอย่างไม่เหมือนกันว่าการยืนการเดินการนั่งการนอนการพูดการจาสารพัดอย่างอย่าทำให้มันเหมือนฆราวาสวิสัยเขาดูไม่ว่าผ้าผืนหนึ่งมาแล้วยังไงเจรนายิมังสุขุตังกโรมิยิมังปฏิภาลโจลังสุฐามิยิมังสังฆาตินสุฐามิยิมังอุตราจันทังสุฐามิทุกสิ่งท่านได้พิจารณาอย่าบริโภคอุปโภคเหมือนกันว่าเพื่อเตือนสติของเราทุกเวลาให้มีสติอยู่นี่ตอนเช้าบิณฑบาตหยิบจีวรขึ้นบนบ่าก็นึกถึงปฏิสังขารโยนิโสสีมาดังเอาผ้าจีวรมาผ้าสังขารมาอุ้มมาตั้งเฉพาะหน้าตั้งใจว่าเราจะเข้าบิณฑบาตนึกถึงสีปิยวัตรที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราเพื่อจะให้พวกเราทั้งหลายเรียบร้อยในข้อของพุทธปฏิบัติในเรื่องนั้นองค์ผ้าก็ดีเดินไปก็ดีรับบาตรก็ดีไปก็ดีจับมาก็ดีท่านไม่เป็นผู้รู้อยู่ตื่นอยู่เป็นผู้มีสติอยู่ยาจะมาให้นึกถึงเจดีย์วัดสุทธพ่อตอนเราจะมาพบมาฉันนี้ก็ให้พิจารณาการลดอาหารให้มันผสมสัดส่วนเพราะว่าธรรมะท่านมุ่งความพอดีเกินไปท่านก็ไม่มุ่งไม่ถึงท่านไม่พอท่านก็ไม่มุ่งเลยมุ่งความพอดีจะพูดจาปราศัยจะพบจะฉันจะไปจะมาอาศัยความพอดีเพราะธรรมะมันรวมในที่ของพอดีถ้ามันช่องก็ไม่ได้ถ้ามันเกินก็ไม่ได้ต้องพอดีไอ้ความพอดีเป็นความเหมาะสมไอ้ความเหมาะสมก็คือความที่ถูกต้องอันนี้เป็นข้อวัดต่อไปที่เราจะกระจายโดยการสาขาก็มีอยู่กับวัดกระพงก็มีจะเดินทุลงไปก็มีไปถึงว่าบางสถานก็มีไปในทิศไหนให้เกิดประโยชน์ไปทิศนั้นเหมือนพึ่งมันมารวมในรังของมันแม้มันจะแยกเป็นคนละทิศละทางก็ตามเถอะมันไปทำไมมันไปเพื่อประโยชน์แก่บ้านมันไปเอายางไม้มาไปเอาดอกไม้มาไปเอาน้ำพึ่งมาไปเอาน้ำมาทำน้ำพึ่งไปแล้วมันก็กลับมาที่เดิมของมันรักษาบ้านมันรักษาดวงมันรักษารังมันรักษาลูกมันเป็นประโยชน์อย่างนั้นเราก็ตามจะยืนจะเดินจะนั่งจะนอนจะระลึกถึงบ้านของเราคือความสงบคือความระงับคือความสังวรคือความสังวรระวังชีวิตประจำวันเราต้องให้พิจารณาว่าบัดนี้เราจะอยู่อย่างไรเราพูดอยู่อย่างไรเราทำอยู่อย่างไรจิตใจเราเป็นอะไรนั้นต้องรู้จักอย่างนั้นเราจึงรู้จักแก้ไขเจ้าของถ้าเราไม่มองดูเจ้าของเราไม่รู้จักทางแก้ไขเราไม่รู้จักเรามันผิดใช่ไหมไม่รู้จักเราถูกใช่ไหมนี่เรียกว่าการปฏิบัติไม่รู้จักว่ามันผิดไม่รู้จักมันถูกไม่รู้จักว่ามันควรหรือไม่ควรเนี่ยพิจารณาอย่างนี้
บางคนก็ศึกษาบางคนก็เล่าเรียนมาแต่จะเป็นเรียนเป็นเด็กนี่พอบวชเป็นพระมาก็ไม่รู้จักอาบัติเจ้าของนี่ทำมันจะเป็นเด็กเลยนี่ทำมันจะเป็นเรียนเลยล่ะเห็นไหมไปเข้าถึงองค์กำเนิดเจ้าของไปทำให้หน้ามันสุขีจะทำมันเชื่อมออกมาในความสุขในความสบายอย่างนี้บวชสมาเลยครับดูอาจารย์ยุ่งอยู่ปฏิวัติซ้ำไปทำการออกจากอาบัติทั้งสามเสียได้วุ่นนับวันมันมากขึ้นมากขึ้นนี่เพราะอะไรเพราะไม่สนใจในข้อวัดไม่สนใจในข้อปฏิบัติไม่สนใจดูหนังสือไม่สนใจดูพระธรรมวินัยเพื่อจะเป็นเครื่องรักษาเจ้าของนี่ไม่สนใจมันต้องเป็นอย่างนี้เราเมื่อเข้ามาวัดต้องประพงหรืออยู่ตามสาขาก็ตามอะไรไม่รู้เข้าไปหาครูบาอาจารย์เรียนถามให้รู้อะไรไม่เข้าใจก็เรียนถามให้มันเข้าใจที่วัดประพงนี่ก็มีหลายองค์ที่จะศึกษาข้อวัดปฏิบัติบางอย่างที่ท่านเป็นคนเก่าแก่ไปเรียนปริยัติมานี่ก็คือท่านมหาดีสงสัยที่หาบทอะไรสงสัยในพระธรรมวินัยอะไรท่านจะพูดให้เราฟังพอสมควรเพราะท่านเรียนปริยัติมาแต่ดูนี่สีเสือเรียนถามแบบนี้อันนี้เพราะว่ามันดีกว่าเรียนในมันรู้ซะก่อนมีประวัติมาเรียน2 เดือนให้เขาไปทุดงกับไปใส่บาตรกับไปไม่รู้เรื่องว่าเขาไปอะไรกันทำไมถ้าคนมีปัญญาแล้วก่อนเรื่องทุดงมันเรื่องทีหลังละเรื่องเที่ยวมันเรื่องทีหลังละเรื่องเรามาเรียนมันรู้ว่าเดินทุดงเดินไปยังไงมีปัญหาอย่างไรรู้เรื่องอันนี้ต้องต่อถึงไปทำนามีประโยชน์อย่างไรรู้จักประโยชน์ของการทำนาทุกทำนาทำไร่มีประโยชน์อย่างไรเรารู้จักประโยชน์ในการทำไร่หรือจึงทำไร่ผู้ลงไปเพื่ออะไรมันเป็นไงรู้จักนั้นจะลงเรือนยังไงเพื่อประโยชน์อะไรเรารู้มันก่อนเราฝึกก่อนทำก่อนดีกว่าเรื่องไปตรงกับวัดอันนี้จะเป็นเรื่องที่มันแอบแฝงกันในพวกเราเชื่อมตามในข้อปฏิบัติถ้าไปก็จะไปมีครูบาอาจารย์มีหลักฐานที่จะแนะนำคำสอนเราอยู่ป่าเป็นยังไงนอนยังไงเดินยังไงอยู่อย่างไรให้มันรู้เรื่องแล้วก็ค่อยไปค่อยทำไม่ว่าเราไปมีประโยชน์บางทีก็ไปกันด้วยไม่รู้ไปถึงไหนกันไม่รู้จักถึงเขาก็เกี่ยวเขาถึงป่าก็เข้าในป่าที่เจอทุ่งก็รู้ที่จะอันทุ่งอะไรกันเนี่ยก็จะตัดมาขอลาสิกขาเลยทำไมต้องลาสิกขาผมหมดศรัทธาอันนี้ไม่ได้เรื่องนะการประพฤติปฏิบัติจะรีบไปไหนล่ะเรามีความรู้ความฉลาดกันดิคุ้มตัวกันทีละทุกไปกันไปที่โน่นจิตที่โน่นไปที่นั่นจิตที่นั่นไม่รู้ว่าพระอะไรเนรไปด้วยกันทั้งอย่างนี้บางองค์กลับมาวัดเนี่ยจะกล้าจะมาไปทำเสียหายกับพระเจ้าอันนี้เพื่อเราจะรวมฝึกข้อประพฤติปฏิบัติที่มันมากขึ้นเราอยู่ในข้อวัดปฏิบัติของพระพุทธเจ้าเหมือนกันเราจะใส่โรคโคโรคใจนี่จะตัดจริงมันทำไมจะรู้ใจมันทำไมจะตัดโคนมันทำไมที่เราอาศัยอยู่ให้เราคิดตัวมันดีๆเจ้านี่เราจะต้องทำปริยัติที่เราเรียนมาที่ให้เกิดประโยชน์เท่าที่ควร
อย่าทิ้งพระก็ดีเนรก็ดีหลักการปฏิบัติการเดินจงกรมนั่งสมาธิพยายามจะทำขึ้นอย่าให้เสียหายถ้าเรียนนักธรรมเนี่ยมันขี้เกียจโดยมากมันขี้เกียจอะไรขี้เกียจนั่งขี้เกียจเดินที่เนี่ยทำวัดมันก็ขี้เกียจไม่ขี้เกียจเลยก่อนมันจะเสียมันต้องเป็นอย่างนี้ดังนั้นตามที่ผมพิจารณามาเรียกว่าได้เรียนมาแล้วคือจิตมันออกไปจำโน้นไปจำนี่อันโน้นหลายอย่างเท่ากันได้เสื่อมได้เพราะอะไรไม่มีสติไม่ตั้งใจไม่รู้ตัวมันต้องเป็นอย่างนั้นถ้าคนตั้งใจถ้าคนรู้ตัวถ้าคนมีสติก็ดีขึ้นยิ่งสมบูรณ์เรียนปริญญารู้จักและก็ปฏิบัติก็สมบูรณ์ได้ผลสมหมายเรียกว่าปริยัติเป็นเหตุให้ปฏิบัติถูกปฏิบัติก็เป็นเหตุให้รับผลอันเกิดมาจากปริยัติปฏิบัตินั่นเองเรียกว่าเป็นปฏิเวทไอ้ความจริงมันเป็นอย่างนั้นแต่เรามาทำกันไม่ค่อยอยากจะเป็นอย่างนั้นมันเป็นเพราะอะไรให้ประกันตั้งให้ประกันตั้งใจกับประพฤติปฏิบัติต่อไปที่มีที่อยู่นั้นหาวัดอยู่ไม่ได้แล้วหาวัดอยู่ไม่ได้ต่อไปนะมันเสื่อมไปทุกวันมันโกงไปทุกวันเท่าที่ผมพิจารณาดูเอาวันนี้อาจารย์เหลี่ยมที่เป็นประธานนำพวกท่านทั้งหลายมาเคารพคารวะทำวัดทำใจอันนี้จะต้องเป็นการที่สมควรถ้าเล็กเงินน้อยควรจำไว้กำหนดไว้